มากไปเลยจะพูดไปแล้วเรื่องวานคนนึงย้ายชื่อทำไมเงียบสางไปหลังหลายบ้านไปนั่นหลังหลายล้านยังไม่รอดไปไหนห้างพอล่ำจากร่มจากฝนจากหมอกเสยผมบอกเขาหลายครับเท่าวันนี้กับมันน้ำมูลเลยเจ้าอะไรพอได้หลายอายุกันโอ้อีซี่เนาะโอ้ขอบคุณหลายฮะอยากว่ามันต้องรอการถึงห้องอ่านแล้วมันต้องรอยูใส่ก็ได้ยินแต่เสียงนะนี่ละลูกสาวยูใส่จังนี่ละน้ำมูนี่ละยูน้ำมูไหนหัวยูน้ำมูสาวแถวนี้ละยูน้ำเมียหน่อยคนดีว่าดูจ้าหนาวใจว่าพี่น้องดีใจบ่พูดหลายๆครับหนาวป่ะจ้าหนาวอย่าพึ่งมีปากมาน้ำเด้อจ้ามีน้ำมาน้ำสะกอนฉันเพิ่งมีปลาเข้ากับมังห้างนี้ได้ตอนนี้เลยเอาจังเลยลุงขอช่วงอะไรกันนะคะเด้อว่าสิยางมายิงอยู่มาดูสิเกิดมีน้ำเพชรกันละกันค่ะมีน้ำเพชรช้าๆนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้26 ล้านวิวครับกับคนละกี่30 เซนที่ถูกยิงด้วยลำแพนบน
สวัสดีครับพี่น้องศิลปินนักโยขามขอบว่าคนนี้จูเป็นพ่อเขาว่าหนาหุ้มไปรับเขาหุ้มมาแล้วว่าหนาหุ้มไปรอมาลูก รอมาเพื่อน เข้ามาได้ละล่ะว่าหนาเพื่อนถามอีหล่ะเขาน้ำอาบน้ำเราไปว่าเดินบ่อยว่าหนาวมันจ้า เฮ้ยคือมีมาทำกันในตัวบริษัทอาบมันหนาวทีเลยแต่เจ้าผู้อยู่ข้างหน้ากับว่าอาบไหนคนได้เป็นบ้านน่ะรักไอ้เหรอเพื่อนน่ะยืนกันจนสอดแจ้งว่าพี่น้องแต่ถ้าอีกสารเลยว่าตัวน่ะแต่ละคน อย่าลืมนะคะเนี่ยวันที่ 26 นะคะบอยวันนั้นเองยืนเป็นเขายืนมอบเป็นหน่วงค่ะ เพียงเศร้าที่เขาจะไปถ่ายเอ็มวีน้องออฟเสือพลผู้ได้เป็นหมอลำไอดอลซีเป็นพระเอกเอ็มวีรอให้พี่น้องฟังจังหวะเนี่ยยืนนึงนั่นเขายืนมองในน้องรอแก่พระโถครับ เสียงโมโหกายามาตัดนะจ๊ะเสียงร้อนดูหนาวยืนนิ่งเป็นเขายืนมองกันเป็นน้องมืออายผูกแขนพี่น้องได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาวเสียงเขาเอิ้นควันได้หักยิ้มมันโลดาสุขเจ้ายืนนึงในใจมันเขาน้องได้ยืนเมาวังเก่าโกดอายขอบคุณทุกกำลังใจไอ้แม่มึงคันว่าไอ้แม่ร้อนมาหลับพันกว่าบาทแม่ยุติพี่น้องโอ้ยเอ็กซี่สาวน้อยเป็นแพงขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะอันนี้เราเพื่อนจะลูกผู้ใดลูกใครลูกผู้ใดเนี่ยพอซื้อยังพูดทางนั้นดูมานินมาตา อ๋อที่ได้อยู่คนนึงอยู่ในบ่อ ขายบ่ออกเขาบอกว่าเป็นลูกมาล่ำตัว โซเฟียต้องไปอะไรกันค่ะ ไปยาโซเฟียมาลูกมา ดูมือ